ใน1เดือนคุณจ่ายค่า Subscription บริการต่างๆไปสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวแอปสตรีมมิ่งสัก 3-4 เจ้าเดี๋ยวก็มีเครื่องกรองน้ำอีกจ่ายแต่ละเจ้าเนี่ยราคามันดูไม่มากนะครับแต่พอรวมๆกันแล้วโหเอาเรื่องเหมือนกันนะเราผู้ขายสินค้าก็ดูจะหันไปใช้โมเดลธุรกิจ Subscription กันมากขึ้นบางสินค้าก็มันเหมาะจริงๆหรือเปล่าวันนี้เรามาสำรวจเรื่องนี้กันครับว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้อย่างไรแต่คุณเปลี่ยนให้เรากลายเป็นช่องที่กำลังเติบโตไปถึงแสนซับได้ด้วยการกดซับให้พวกเราครับมีแต่บังคับให้พวกคุณเห็นพวกเราบนหน้าฟีดซึ่งก็ชอบอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับมาเข้าเรื่องกันหลายคนอาจจะคิดว่าโมเดลธุรกิจนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับแต่จริงๆแล้วมันมีมานานตั้งแต่โลกเริ่มรู้จักการพิมพ์ในยุคศตวรรษที่15ใช่ครับใครทันยุคปู่ย่าของเรารับหนังสือพิมพ์มาที่บ้านทุกวันบ้างหรือรุ่นพ่อแม่ของเราก็มีเคเบิลทีวีที่ให้จ่ายระบบเหมารายเดือนเราก็จะได้เสาสัญญาณเข้าถึงคอนเทนต์หลายหลาก10ช่องตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าคุ้มมากใช่ไหมล่ะครับจนกระทั่งปี 2007 Netflix เอาโมเดลธุรกิจนี้มาใช้พร้อมกับการมาของเทคโนโลยีสตรีมมิ่งเท่านั้นแหละSubscription ก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งแถมเวิร์กกว่าเดิมด้วยเพราะมันสะดวกสบายกับโลกยุคที่ทุกอย่างลอยอยู่บนอากาศแล้ว Uncle Hector, with Netflix, press play and instantly watch a movie on your PC in as little as 30 seconds from anywhere in the house. หลังจากนั้นมาด้วยความสำเร็จของ Netflix หลายๆสินค้าก็เริ่มใช้โมเดลนี้กันมาเรื่อยๆนะครับทำให้โมเดลธุรกิจนี้เติบโตกว่าโมเดลธุรกิจอื่นๆถึง4เท่าในช่วง10ปีที่ผ่านมายกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ Adobe ครับผู้สร้างกลุ่มโปรแกรมที่ดังมากๆในยุคหนึ่งถ้านึกไม่ออกก็คือพวก Photoshop อะไรพวกนี้นะครับสายงานสร้างสรรค์เขารู้จักกันดีครับในปี 2003 Adobe เนี่ยได้ขายเป็นชุดซอฟต์แวร์โปรแกรมหลายๆโปรแกรมในรูปแบบ DVDเรียกว่า Adobe Creative Suite ครับซึ่งเป็นการขายขาดในราคาประมาณ 1,300 ถึง 2,600 ดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสร้างกำไรมากกว่า800 ล้านดอลลาร์ต่อปีแต่ในช่วงนั้นก็มีความท้าทายเป็นอย่างมากครับสำหรับ Adobe Gen Y ขึ้นไปน่าจะพอจำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ครับแหล่งรวมแผ่นผีโปรแกรมต่างๆพันทิปพลาซ่าตามไม่ไปพันทิปAdobe Creative Suite ก็หนีไม่พ้นครับประสบปัญหาละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนตุลาคมปี 2011 Adobe จึงประกาศโมเดลใหม่ครับที่ผู้ซื้อเนี่ยจะได้เข้าถึงของแท้ได้ง่ายกว่าและก็ถูกกว่าครับนั่นคือ Creative Cloud ในราคาเริ่มต้นเพียง$50สหรัฐต่อเดือนตอนนั้นคือฮือฮามากเพราะราคามันถูกกว่าซื้อเป็นแผ่นแล้วก็มีอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ตลอดไม่ต้องกลัวตกรุ่นพอใช้โมเดลแบบ Subscription กำไรและราคาหุ้นของบริษัทก็เพิ่มขึ้นสูงมากครับมีผู้สมัครสมาชิกมากกว่า 700,000 รายและมีรายได้เพิ่มขึ้นถึง$1,600 ล้านในปีแรกครับจนปี 2013 เนี่ยก็เลยได้ยกเลิกการขาย Adobe Creative Suite ไปเลยครับให้เหลือเพียงระบบ Subscription เท่านั้น Go to netflix.com. Make a list of the movies you want to see. It's easy. Netflix. All the movies you want, $20. หลังจากนั้นมาด้วยความสำเร็จของ Netflix และ Adobe หลายๆสินค้าก็เริ่มใช้โมเดลนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆแต่เอาเข้าจริงแล้วพอมาคิดดูดีๆแม้ Creative Cloud จะดูเหมือนว่าถูกในตอนแรกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราใช้ไปเรื่อยๆหลายปีมันย่อมจะเกินราคาเดิมของตัวแบบขายขาดถูกไหมครับและเราก็ยังต้องจ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเลิกใช้ถึงแม้สิ่งที่เราจะได้คือการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดอยู่ตลอดแทนที่จะต้องนั่งไล่ซื้อรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆแต่ข้อสำคัญที่คนมองข้ามก็คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันจริงๆเหมือนการซื้อราคาแผ่นเพียงครั้งเดียวเนี่ยจะเอาไปใช้ตอนไหนก็ยังได้แต่เมื่อกลายเป็นระบบ Subscription เนี่ยคุณจะได้แค่สิทธิการเข้าถึงเพียงชั่วคราวเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือคุณแค่เช่ากุญแจที่จะเข้าไปใช้สินค้านั้นๆเฉยๆครับแต่สำหรับบริษัทแล้วนี่คือแหล่งรายได้ที่มั่นคงมากๆครับมีเงินเข้าทุกเดือนดังนั้นไม่แปลกครับที่เขาพยายามจะพูดกันว่าโมเดลธุรกิจนี้เป็นทางรอดใหม่ของบริษัทต่างๆแล้วผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยจะรอดไปกับเขาด้วยไหมครับเนี่ยเขากำลังประกาศซูเปอร์แมนคนใหม่และซูเปอร์แมนคนใหม่ก็คือเสนาหอยบ้ามีหลายเคสที่น่าสนใจนะครับอันนี้ที่เมืองนอกนะครับคุณเคยคิดไหมครับว่าพอซื้อรถแล้วเนี่ยเรายังต้องจ่ายค่า Subscription สำหรับบางระบบเป็นส่วนเสริม BMW ได้ขายระบบ Heated Seat หรือเบาะอุ่นอัตโนมัติเป็นระบบรายเดือนสามารถเลือกได้ว่าจะซื้อเพิ่มหรือว่าเราจะนั่งตูดเย็นๆต่อไปครับที่ตลกก็คือไอ้ระบบเนี่ยมันใส่มาในรถราคาหลากหลายล้านอยู่แล้วครับไม่ต้องไปเข้าอู่เพื่อติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดแต่คุณแค่ต้องจ่ายเพิ่มอีกหน่อยเพื่อปลดล็อกการเข้าถึงฟีเจอร์นี้ในรถเท่านั้น
แน่นอนครับว่าโดนด่าเละครับ PM ก็เลยยกเลิกระบบนี้ไปเมื่อปี 2023 ครับหรือระบบ HP Instant Ink ของ Printer HP ครับระบบนี้คือเมื่อคุณจ่ายรายเดือนสำหรับส่วนเสริมนี้แล้ว Printer ของ HP ที่คุณจ่ายเงินซื้อแยกมาแล้วเนี่ยจะสามารถตรวจปริมาณหมึกในเครื่องและมีบริการส่งหมึกเติมให้ถึงบ้านในทันทีครับแต่ความพีคก็คือว่าเขาไม่ได้นับว่าหมึกเนี่ยจะหมดหรือเหลือมากน้อยแค่ไหนแต่เขานับจำนวนกระดาษที่คุณปริ้นนะครับถ้าเกินเงื่อนไขแล้วเครื่องปริ้นจะไม่ยอมปริ้นออกมาครับแม้ว่าจะมีหมึกพออยู่แล้วในเครื่องก็ตามนี่เราซื้อเครื่องปรินเตอร์มาตั้งในบ้านแต่ใช้ไม่ได้ครับไม่ใช่แค่2บริษัทนี้นะครับหลายๆบริษัทก็พยายามจะแทรกโมเดล Subscription ไว้รอบๆระบบนิเวศของสินค้าตัวเองบางอย่างก็ฟังดูเข้าทีแต่บางอย่างก็ดูเอาเปรียบแบบเนียนๆลองไปสังเกตกันดูได้นะครับคุณอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะแยกกันยังไงว่าอะไรมันเหมาะหรือไม่เหมาะกันแน่มันแยกได้2แบบครับนั่นคือการขายการบริการกับการขายสินค้าการบริการก็อย่างเช่นแอปสตรีมมิ่งทั้งหลายจริงๆแล้วเราซื้อสิทธิ์เหล่านี้มากกว่าตัวหนังครับซึ่งจริงๆคือสินค้าของมันแต่พอเป็นสินค้าแล้วที่เราต้องใช้มันจริงๆเรายังต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกสิทธิการเป็นเจ้าของเรามันก็จะเริ่มลดลงจนกลายเป็นผู้เช่าแทนแล้วล่ะครับนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า What do you want? What do you want? What do you want? แต่ในมุมผู้บริโภคมันก็มีแง่งามอยู่ครับทั้งเรื่องเราสามารถแคนเซิลได้เสมอและมีบริษัทคอยดูแลสินค้าและบริการนี้อยู่ตลอดครับเช่นบริการการเช่าเฟอร์นิเจอร์รายเดือนเมื่อเราใช้จนเบื่ออยากแต่งห้องใหม่ก็ยกเลิกส่งคืนได้ก็ดูสะดวกใช่ไหมครับหรืออย่าง Adobe เองก็หมั่นอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆแก้บั๊กให้เราตลอดเกือบทุกเดือนใช่ไหมล่ะครับแต่มันเป็นแบบนั้นด้านเดียวหรือเปล่าถึงจะเป็นการขายบริการมากกว่าการขายสินค้าแต่ในดีเทลแล้วมันยังมีข้อเสียอะไรซ่อนอยู่บ้างคุณเคยเซ็งไหมครับว่าทำไมจู่ๆผู้พัฒนาถึงต้องเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมฟีเจอร์ต่างๆในแอปอยู่ตลอดเหตุผลหนึ่งก็คือการที่ต้องพยายามให้แอปอัปเดตและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเนี่ยจะช่วยสร้างเหตุผลให้คนอย่าง Subscription อยู่ครับซึ่งบางทีแอปหรือโปรแกรมนั้นก็ทำหน้าที่ได้ดีตามหน้าที่ของมันแล้วแต่ก็ต้องอัปเดตเพิ่มระบบหรือเพิ่มกิมมิคอยู่เสมอจนทำให้แอปนั้นเนี่ยกลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับทำไมทุกแอปมันต้องมี AI เป็นของตัวเองด้วยหรือการแคนเซิลที่ยากเย็นตอนเราสมัครจ่ายรายเดือนเนี่ยมันช่างง่ายดายกดแค่คลิกเดียวแต่พอยกเลิกทีนึงเนี่ยเงื่อนไขเต็มไปหมดต้องรอหรือบางทีเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มอีกในบางบริการครับแย่ไปกว่านั้นก็คือบริษัทสามารถประกาศหยุดบริการไปเสียดื้อปิดเซิร์ฟเลยครับอำนาจการเข้าถึงจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่เราเลยครับอยู่ที่ผู้ให้บริการอยู่ฝ่ายเดียวไม่นับการขึ้นราคาเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเพราะตัวเองใหญ่พอที่จะผูกขาดอย่าง Adobe เองก็กำลังถูกโจมตีเรื่องการขึ้นราคาไปเรื่อยๆอยู่เหมือนกันครับแต่ในปัจจุบันระดับมืออาชีพก็ยังไม่มีโปรแกรมไหนมาแทนที่ตรงนี้ได้เผินๆเหมือนเราจะมีทางเลือกแต่เอาเข้าจริงแล้วมันมีน้อยลงเรื่อยๆหรือเปล่าถ้าโมเดลนี้มันครอบคลุมไปซะทุกอย่างครับโชคดีแล้วกันถึงตอนนี้คุณอาจจะมานั่งทบทวนแล้วใช่ไหมครับว่าเดือนนึงเนี่ยคุณจ่ายรายเดือนไปกับระบบนี้ไปกี่ชิ้นบ้างจริงๆแล้วมันคุ้มไหมได้ใช้จริงๆกี่บาทแต่สำหรับบริษัทต่างๆเนี่ยยังไงก็คุ้มครับเรื่องนี้ยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีการแก้ไขหรือการจัดการมากนักแต่อัปเดตล่าสุดรัฐแคลิฟอร์เนียเพิ่งออกกฎหมายระบุว่าผู้ให้บริการต้องแจ้งให้ผู้ใช้เนี่ยรับทราบว่าสินค้าที่ตัวเองซื้อในระบบ Subscription นั้นจะไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงจะถูกยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อสร้างการรับรู้และดึงอำนาจกลับมาสู่ผู้บริโภคให้คิดให้เลือกได้มากขึ้นครับและในวันที่1กรกฎาคม2025ยังพยายามที่จะออกกฎหมาย Click to Cancel นั่นคือบังคับให้การกด Cancel นั้นไปในแนวทางเดียวกับการกดซับในทีแรกนั่นคือห้ามยากแล้วก็ห้ามซับซ้อนกว่าเดิมแต่สุดท้ายกฎหมายนี้ก็ถูกปัดตกไปอย่างน่าเสียดายในส่วนของเราเองก็ยังไม่ชัดเจนครับว่ารัฐบาลหรือสคบเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงอาจจะต้องรณรงค์กันต่อไปครับสำหรับสิทธิและอำนาจของผู้บริโภคเพราะสิ่งนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงวิธีบริโภคของเราไปเรื่อยๆครับงานชิ้นนี้เราได้รับการสนับสนุนข้อมูลบางส่วนจาก Anster ครับคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันนะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยรับรองไม่เสียเงินครับได้เนื้อหาฟรีโคตรคุ้มอ่ะ